น้องนายใส่หมวกอะไรอะลูกไหนดูหน่อยสิเฮ้ยนี่มันผีนี่นาใช่ไหมอะทำไมได้ใส่หมวกผีอะลูกวันนี้วันฮาโลวีนอ๋อวันนี้วันฮาโลวีนเหรออุ้ยแสดงว่าวันนี้ก็ต้องมีผีดิเฮ้ยน่ากลัวจังเลยน้ำเฮ้ยน้องนายได้ยินเสียงอะไรไหมอะป้าได้ยินเสียงอะไรแปลกๆนะคุ้นๆน่ะเฮ้ยนั่นไงเสียงมาจากตรงนั้นไงเฮ้ยนั่นมันไซเลนเฮดนี่นาเฮ้ยไปไหนแล้วเฮ้ย oh no เฮ้ยมันกระโดดมาข้างหน้าแล้วเด็กๆเฮ้ยทำไงดีอะเฮ้ยนั่นมันไซเลนเฮดนี่นะเฮ้ยน้องนายเหมือนไซเลนเฮดมันจะวิ่งมาทางเราเลยอะเฮ้ยทำยังไงดีวิ่งหนีแล้วเฮ้ยน้องนายไซเลนเฮดมาไซเลนเฮดอยู่ข้างหลังเร็วหนีเร็วไซเลนเฮดมันตามเรามาแล้วหนีเร็วโอ้ยพวกเราโดนพลังของไซเลนเฮดเมื่อกี้ไซเลนเฮดมันปล่อยพลังใส่พวกเราโอ้ยกระเด็นเลยแทบแย่เลยอะลุกขึ้นเร็วเดี๋ยวมันตามมาเดี๋ยวยุ่งเลยนะถ้ามันวิ่งไล่เราลุกขึ้นเร็วลุกขึ้นโอ้โหเปื้อนไปหมดเลยอะน้องนายดูสิเฮ้ยไซเลนเฮดมันวิ่งมาทางนี้แล้ววิ่งหนีแล้วโอ้ยเกือบแย่แน่โอ้ยอย่างเงี้ยทำยังไงดีอะคุณเขาทำยังไงดีอะน้องนายแปลงร่างเป็นยักษ์เขียวจริงด้วยลืมไปเลยว่าน้องนายอะแปลงร่างเป็นยักษ์เขียวได้โอเคน้องนายงั้นน้องนายอะแปลงร่างเป็นยักษ์เขียวเลยนะเกกับโอ้น้องนายกลายร่างเป็นยักษ์เขียวแล้วอย่างนี้ก็พร้อมสู้กับไซเลนเฮดแล้วสิใช่งั้นไปสู้กับไซเลนเฮดกันเลยเราก็ปราบไซเลนเฮดได้แล้วคุณเขาเย้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องหนูดีทีวีตรงนี้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราสำหรับคลิปนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย